ย้ายมาฝั่งนี้ไม่พูดเลยขึงเชือกก่อนเพื่อความตรงบ่ขึงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบี้ยว
มาพอก่อนเอาเต็มเกินยกหนักไปเจอ
อย่าไปลุยข้างหลังนะท่านแล้วก็ข้างหน้าแล้วก็จบวันนี้น่าจะเสร็จอยู่ดอกปูนได้อยู่น่าจะพอเดี๋ยวก่อข้างหลังแล้วก็ก่อข้างหน้าแล้วก็จบสวยงามโอเคเดี๋ยวพักผ่อนก่อนสักครู่พักโฆษณาก่อน